สวัสดีวันเสาร์สิ่งใดๆดีๆมีในโลกโชคใดๆดีๆที่ประสงค์สุขใดๆดีๆที่จำนงขอสุขนั้นจงสำฤทธิ์เป็นนิจเทินสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังขอให้กิจการงานสำเร็จสิทธิการิยะตถาคโตขอให้การกระทำทุกอย่างจงสำเร็จสิทธิเตโชชโยนิจจังขอให้มีอำนาจที่ยั่งยืนสิทธิลาโภนิรันตรังขอให้มีโชคมีลาภตลอดกาลและนานสัพพสิทธิพระวันตุเตขอความสำเร็จทั้งหลายทั้งปวงนี้จงมีแก่ทุกท่านเทอญ